กล้วยหอมสุกงอมๆอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำเค้กกล้วยหอมสูตรเค้กกล้วยหอมนุ่มๆอร่อยทำง่ายใช้วัตถุดิบน้อยแต่ความอร่อยเกินต้านใครยังไม่เคยลองทำสูตรนี้ต้องลองทำกันเลยเริ่มจากขั้นตอนแรกจะปั่นกล้วยหอมกับกะทิถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้กะทิสามารถเปลี่ยนเป็นนมสดได้ปั่นกล้วยหอมและกะทิจนละเอียดเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนเมื่อได้ส่วนผสมที่เนียนดีแล้วก็เทใส่โถไว้ต่อไปเราก็มาใส่วัตถุดิบอื่นๆก็จะมีไข่ไก่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองเพื่อนๆจะใช้เบอร์1ก็ได้แนะนำให้ตอกไข่ลงไปทีละ1ฟองหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาหรือกลิ่นกล้วยหอมลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายแดงและเกลือเสร็จแล้วก็ร่อนแป้งลงไปจะใช้เป็นแป้งเค้กพัดโบกตามด้วยเบกกิ้งโซดาและผงฟูเมื่อร่อนแป้งลงไปหมดแล้วต่อไปก็ใส่เอสพีป้ายเอสพีไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้ตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายเสร็จแล้วใช้ไม้พายปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างมารวมกันเปิดเครื่องตีโดยไล่จากระดับความเร็วต่ำมาจนถึงความเร็วสูงขั้นตอนแรกจะตีด้วยความเร็วสูงประมาณ1นาทีเมื่อครบ1นาทีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมต่อไปให้เราเปิดเครื่องตียาวๆเลยไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงใช้เวลาประมาณ6นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมข้นและมีสีอ่อนลงจากนั้นให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมต่อไปให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่น้ำมันลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายน้ำมันใช้อุณหภูมิอุ่นจนกระทั่งน้ำมันหมดเสร็จแล้วตีสปีดความเร็วสูงประมาณ1นาทีแล้วก็ลดความเร็วลงมาเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีเนื้อเนียนเทส่วนผสมลงไปในถาดที่ปูด้วยกระดาษไขรองอบเป็นถาดขนาด7คูณ7คูณ2นิ้วใช้ไม้พายคนเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบจะนำกล้วยวางด้านบนโดยตัดเป็นแว่นๆชิ้นไม่หนาตอนที่วางก็ให้วางเบาๆด้วยความเบามือเสร็จแล้วนำเข้าอบทันทีอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซตตัวเสร็จแล้วจะยกเค้กออกจากถาดเพื่อระบายความร้อนแล้วก็พักเข้าไว้ให้เย็นเค้กกล้วยหอมสูตรนี้วิธีทำแบบเค้กสปันเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มแล้วก็เนียนรสชาติหวานกำลังดีถ้าเพื่อนๆชอบเค้กกล้วยหอมอย่าลืมลองทำสูตรนี้ดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ